สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องลาไปรอนะครับต่างกันเนาะวันนี้จะพาทุกท่านมาท่องเที่ยวนะครับพักผ่อนนะครับที่น้ำตกโบกลึกนะครับตำบลนาคำอำเภอสี่เมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับไปชมกันเลยครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับชมกันเลยครับเดี๋ยวส่วนคนอยากเห็นเป็นราคาบาทนี่คือมันหลักของกัน โอ้ยหลักยังไง คือสิมีอยู่ได้กี่สัปดาห์ เฮ็ดเทิงอย่างมาหาหลักของกัน เอาตัวคือเป็นหน่วยนะดินสายได้เลยจ้ะ โอ้ มันแม่นอยู่บ่มันคือบ่หอดจักเทื่อคือจังว่าทางเขาแค่250 เมตรนะ 2 กิโลก่อนข้างหน้า ข้างหน้าอยู่เรื่อยวะ นี่ติดป้ายสีเขียวกันอุ้ยท่านเป็นคนนี้คือสิมาได้ นำโศกคนบริมาแล้วย่ำฝนมาบ่ได้แล้วนี่เนอน้ำลายไปโบกลึกเดียวขวามันเข้าได้ทางเดียวนี่คอยเด้อคอยเด้อคอยเด้อประเด็นจะลดบึ้บสุดละคุณอยู่ยูทูบ ใส่ แม่นอยู่พี่สายสิได้น้ำนี่สิ ถ้าไม่ไหวก็ไม่ต้องขึ้นนะไปที่อื่นก็ได้ พี่ตั้งพี่ตกโบกลึกนะครับ
แบบเย็นอันนี้ลง YouTube นะครับเต้นเอาลงไปเรียบร้อยหัวใจเลยเนี่ย อันนี้น้ำบุญมาจะจันน้ำออกรูขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องลาไปเลาะนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับติดตามรับชมต่อไปว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับจะไปรีวิวอะไรจะไปทำอะไรฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ